สวัสดีปีใหม่ 2565 ได้อายุเพิ่มเงินไปอีก1 ปี แล้วก็ชีวิตก็หายไปอีก1 ปีทำให้เราทุกคนตั้งเป้าหมายปีใหม่จะสุขภาพดีขึ้นในปีหน้า หรือมีอิสรภาพทางเวลาการเงิน แต่ก็จางไปใน3 เดือน 6 เดือน ถึงแม้จะเขียนเป้าหมายปะฝาบ้านว่าจะมี Passive Income ประกาศในเฟซให้โลกรู้ว่าจะมีสุขภาพดีเขียนแพนเนอร์บูโจแต่ก็ไม่รอดเพราะไม่เหมาะกับตัวผมนะครับดังนั้นผมจึงจะมาลองวิธีใหม่โดยใช้นาฬิกาปลุกบวกกับตัวนับจำนวนดิจิตอลที่ลดเวลาลงทุกวันที่เรากดเลื่อนนาฬิกาปลุกโดยต่อวงจรจากปุ่มลบตัวนับจำนวนมาใส่ปุ่มเลื่อนนาฬิกาปลุกโดยปุ่มเลื่อนนาฬิกาปลุกจะมีอยู่2 ปุ่มแต่เราจะตัดเอา1 ปุ่มที่เป็นปุ่มปลายนะครับที่ไม่ได้ใช้หรือถ้ามันได้ใช้ก็ต้องมีการตัดวงจรแล้วก็พ่วงวงจรไปอีกข้างหนึ่งนะครับแล้วก็ต่อไฟเลี้ยงนะครับจากฐาน1 ก้อนนะครับของนาฬิกาปลุกมาเลี้ยงตัวนับจำนวนดิจิตอลเพื่อจะได้ประหยัดเปลี่ยนฐานไปพร้อมกันเลยถ้ามันหมดตัดแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดทำที่ติดโพสต์อิทเป้าหมายมาติดกับตัวเลื่อนนาฬิกาปลุกนะครับแล้วก็เพิ่มจำนวนเดดไลน์ที่ต้องการเมื่อถึงตอนเช้านาฬิกาปลุกดังเราก็กดหยุดนาฬิกาปลุกทำให้เราได้สัมผัสกับเป้าหมายและเวลาที่หายไปอีก1 วันจะทำให้เราใช้ชีวิตในวันนี้ได้คุ้มค่ามากยิ่งขึ้นเพื่อนๆมีวิธีการใดที่ทำให้เป้าหมายประสบความสำเร็จไปนานๆบอกผมที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับเพื่อผมและเพื่อนๆคนอื่นจะได้นำวิธีการมาใช้ให้บรรลุเป้าหมายไปด้วยกันและที่สำคัญปีใหม่นี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขในทุกปัจจุบันในการเดินทางไปสู่เป้าหมายสวัสดีครับ HJ สารพัดสร้าง